เฉิงตูเมืองที่หลายๆคนมักจะคิดถึงหมีแพนด้าสุดชิลแต่นอกจากหมีแมวที่สร้างชื่อเสียงให้กับเมืองนี้แล้วที่นี่ก็ยังเป็นต้นกำเนิดอาหารเสฉวนที่ชื่นชอบของใครหลายคนและมีธรรมชาติที่สวยจนบรรยายไม่ถูกสวัสดีทุกคนวันนี้พวกเราจะไปหาที่เดินที่เฉิงตูเมืองหลวงแห่งมณฑลเสฉวนที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าหลายพันปีเดินทางกันในช่วงฤดูใบไม้ผลิเดือนมีนาคม6 วัน 6 คืนพร้อมกับนั่งรถไฟความเร็วสูงมุ่งสู่อุทยานแห่งชาติระดับ 5A จิวจ้ายโกลำธาร9 หมู่บ้านที่อยู่ทางตอนเหนือของเสฉวนและเดินเล่นในถนนคนเดินชื่อดังที่เหมือนย้อนไป 1,700 ปีก่อนจัดเต็มกับเมืองแห่งประวัติศาสตร์ราชวงศ์ชูฮั่นในยุคสามก๊กโดยทริปนี้เราจะเดินทางกับ China Eastern บินตรง3 ชั่วโมงครึ่งถึงท่าอากาศยานเทียนฝูเฉิงตูมาถึงเย็นเลยจ้าอุ้ยหนาวชอบเดี๋ยวไปรับกระเป๋าแล้วเจอกันครับเมื่อกี้ก็มีเรื่องมันๆแล้วนะฮะคืออยู่ๆก็โดนสุ่มตรวจว่ะทุกคนคือเขาก็บอกคนไทยปะครับคนไทยครับสักพักก็จูงไปเลยจูงไปให้เซ็นยึดพาสปอร์ตด้วยเซ็นเสร็จสับปุ๊บเชี่ยกูโดนอะไรวะเนี่ยถึงเวลาสวปแล้วก็เสร็จละออกอะไรจริงๆคือตอนนี้เขาอยากได้แซมเปิลแบบคนหลายๆชาตินั่นแหละไม่เห็นโดนเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันก็คือแซมเปิลหลายๆชาติแล้วเราก็โดนสุ่มเป็นคนไทยพอดีไงหน้านี่ไทยจัดโอ้โหอะไรงงเลยไทยทะลุแมสเลยแม่งไทยทะลุแมสเลยบ้ามีเรื่องมันๆจริงๆอย่างหนาวเลยวันนี้10 องศาทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวเราเดินไปหาทางขึ้นแอร์พอร์ตบัสนะเดี๋ยวไปดูกันว่าบัสเขาจะเป็นยังไงไปสำหรับรถบัสสนามบินจะมีหลายปลายทางให้ลงเลยแยกปลายทางตามหมายเลขซึ่งคันที่พวกเราจะนั่งคือรถบัสสายหมายเลข 1ปลายทางที่เราจะลงคือชุนซีลู่หรือก็คือตรงตึก IFS ที่มีแพนด้าเกาะนั่นแหละภายในรถก็นั่งสบายครับสามารถนั่งหลับไปได้เลยระยะเวลาเดินทางประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งระหว่างอยู่บนรถบัสก็คุยเรื่องการเตรียมตัวมาที่จีนกันก่อนดีกว่าคือการมาเที่ยวที่ประเทศจีนนะครับยังไงพวกเราก็ต้องพึ่งแอปในประเทศจีนเป็นหลักเช่น Alipay นี่ต้องมีติดเครื่องไว้เลยสแกนจ่ายได้แทบทุกอย่างพร้อมแปลภาษาได้หมดซึ่งการที่พวกเราใช้ซื้อตั๋วรถบัสตะกี้ก็ได้ Alipay นี่แหละแล้วแอปนี้ก็มีมินิแอปภายในไว้เรียกรถแท็กซี่หรือรถบริการถ้าอย่างตีในเรื่องของการแปลภาษาอย่าง Google Translate นี่มีใช้ประโยชน์ได้หลายสถานการณ์เลยผมอยากกินหม่าล่าแซ่บๆเหลือเกินแถวนี้มีไหม我很想吃点麻辣烫这附近有吗 WeChat พวกเราใช้ทั้ง Google Translate กับ WeChat เลยโรงแรมที่นี่จะให้เราแอดเพื่อนกันเลยเมื่อมาถึงพวกข้อมูลห้องกับแจ้งเตือนอะไรต่างๆทางโรงแรมเขาจะแจ้งทาง WeChat ไว้ซึ่งพิมพ์คุยแบบแปลได้ทันทีเลยสะดวกเหมือนกันแล้วคนจีนคือเขาไม่กลัวคนต่างชาติเลยนะส่วนมากที่พวกเราเจอคือพร้อมคุยด้วยตลอดน่ารักกันดีแปลคุยกันผ่านมือถือนี่แหละบันเทิงมากอีกอย่างคือแอปนี้ก็มีระบบ WeChat Pay ด้วยร้านค้าต่างๆในเสฉวนเนี่ยจะใช้ WeChat Pay เป็นหลักแนะนำว่าลงทะเบียน WeChat Pay มาด้วยพร้อมกับ Alipay นี่แหละต่อมาในเรื่องแอปแผนที่ไปตู้แมปหรือ A-Map อันนี้อันไหนก็ได้ตามแต่ใครจะสะดวกเลยโดยที่ A-Map แสดงข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษได้ซึ่งถือว่าสะดวกมากสำหรับนักท่องเที่ยวอย่างพวกเรานั่งสับประงกตื่นมาอีกทีก็ถึงตึก IFS แพนด้าปีนอันโด่งดังแล้วนะครับแล้วใครมาถึงดึกๆคือไม่ต้องกลัวหิวเลยนะมีรถเข็นจอดขายของดักรอคนกันตรงนี้เลยตอนนี้ก็เวลา1:30ทุกคนก็ทยอยเอากระเป๋าลงจากรถบัสเราทันแท็กซี่รถตุ๊กๆแดงคือมารอรับกันพร้อมเลยโดยโรงแรมที่เราจะพัก2 คืนแรกที่เฉิงตูคือโรงแรมอ้ายเฟยอยู่ใกล้กับชุนซีลู่นี่เลย
จากหน้าตึกแพนด้าตะกี้คือเดิน10 นาทีแป๊บเดียวแต่ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยคือยังไงอะต้องเดินขึ้นลิฟต์นี่เหรอสรุปคือเดินขึ้นลงเข้าไปกดลิฟต์เล่นแต่ป้ายติดบอกนี่ก็เด่นซะเหลือเกินว่าให้ไปเช็คอินที่โรงแรมข้างๆเดินไปอีก30 เมตรแทนอะไรวะอ่ะเอาใหม่สรุปโรงแรมที่เราจะพัก2 คืนแรกที่เฉิงตูคือเจี้ยนกัวฮิดเด้นโฮเทลซึ่งจริงๆโรงแรมไอ้เฟยตะกี้ก็อยู่ในเครือเดียวกันนี่แหละโอ้แล้วโรงแรมนี้ก็ฮิดเด้นสมชื่อจริงๆทางเข้าไปห้องพักก็ลึกลับมากยังกับหนังสายลับซ่อนเก่งเหลือเกินถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่พามาคือมีหลงแน่นอนโอ้บรรยากาศภายในห้องนี่คือดูดีเลยโดยรวมคือชอบนะดีไซน์สวยดีแล้วราคาก็ไม่แพงด้วยอยู่ในย่านช้อปปิ้งเลยแล้วมีอาหารเช้าให้ด้วยนะสุดยอดเอาล่ะคืนแรกนอนกันก่อนพรุ่งนี้พวกเราจะไปเดินเที่ยวแถวนี้กันหลังจากที่กินข้าวเช้าทุกอย่างเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปเดินเล่นแถวนี้เลยแผนของเราในวันนี้ในช่วงเช้าคือไปเดินแถวชุนซีลู่ที่เราเดินผ่านเมื่อคืนกันก่อนคนที่นี่เขาตื่นเช้ามาเดินถนนคนเดินกันไวดีนะแถวนี้มีร้านต่างๆมากมายเลยร้านนี้ขายเฉพาะครีมทามือด้วยโอ้แพ็กเกจจิ้งน่ารักมากอันนี้คือให้คีบครีมเหรอเฮ้ยแปลกดีว่ะแต่เดินดูครีมอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงดังมาใกล้ๆเลยต้องออกมาดูซะหน่อยยืนถ่ายอยู่เขามาแจกใบปลิวนะฮะร้านขายของขลังหรือไงยังคงเต้นกันอยู่ฮะอากงอาม่าก็มาถ่ายรูปชอบจริงๆคนที่นี่เขาเอนจอยชีวิตกันตั้งแต่เช้าเลยในถนนคนเดินนี่ก็มีร้านขายของเล่นกับของฝากเยอะมากโอ้โปเกมอนก็มีส่วนนี้ก็มินิโซแลนด์ถือว่าเป็นมินิโซที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอเลยแล้วนี่ก็ท็อปทอยรู้ๆกันอยู่ร้านละหลายเงินอย่างร้านกินก็เปิดตั้งแต่เช้าถ้าใครมาหาของกินตอนเช้าก็มาแถวนี้ได้เลยพวกเราเดินมาถึงย่านไทกูหลีย่านที่มีร้านค้าแบรนด์เนมที่ตัวตึกตกแต่งแบบจีนโบราณซึ่งถ้าใครอยากจะละลายเงินที่ร้านไหนที่นี่คือเปิดเช้ามากเลือกเข้าไปได้เลยแต่ภายในย่านเต็มไปด้วยห้างหรูหราคาเฟ่เก๋ๆและผู้คนพลุกพล่านกลับมีวัดพุทธโบราณที่มีอายุกว่า 1,500 ปีตั้งอยู่ตรงกลางย่านนี้เลยซึ่งที่นี่คือวัดต้าฉือวัดแห่งความเมตตาที่มีเรื่องราวที่ในสมัยก่อนที่ผู้คนประสบกับภัยสงครามแล้วเจ้าเมืองในยุคนั้นก็ผ่านมาที่วัดแห่งนี้ที่พบว่ามีพระหลายรูปแจกจ่ายทานเพื่อช่วยเหลือผู้คนในยามยากลำบากก็เลยตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดแห่งความเมตตาหรือต้าฉิวซื่อนั่นเองไฮไลท์คือเริ่มตั้งแต่ทางเข้ากันเลยตรงกำแพงนี้จะมีคำว่าฝูลู่โชคซึ่งแปลว่าโชคดีมั่งคั่งและอายุยืนหรือพกลกซิ่วแบบที่เราคนไทยคุ้นเคยในภาษาแต้จิ๋วนั่นแหละซึ่งคนที่มาก็จะมารูปที่ตัวอักษรฝูกันซะส่วนใหญ่เพื่อขอความโชคดีให้แก่ตนยังไงก็เอ็นดูพวกเราด้วยนะครับในทริปนี้ก็แปะขอพรทั้งพกลกซิ่วนี่แหละเดินเข้ามาข้างในเราจะพบกับพระประธานองค์ใหญ่อยู่กลางอุโบสถไม้แบบจีนโบราณรายล้อมไปด้วยพระอรหันต์เรียงรายบรรยากาศภายในวัดเงียบเย็น
และเต็มไปด้วยกลิ่นไม้หอมจางๆอีกหนึ่งเรื่องที่วัดนี้มีผู้คนเข้ามาเยี่ยมเยียนก็คือ ที่นี่คือวัดที่พระเสวียนจ้างหรือพระถังซัมจั๋งอุปสมบทเป็นพระภิกษุในตอนที่ท่านอายุ 20 ปี ก่อนที่ท่านจะเดินทางไปศึกษาหลักธรรมที่ฉางอานจนถึงอายุ 27 แล้วจึงเริ่มภารกิจอัญเชิญพระไตรปิฎกที่ชมพูทวีปหรือก็คือประเทศอินเดียอย่างที่เรารู้กันซึ่งตอนที่ท่านกลับมาที่จีนก็ไม่ได้มีแค่พระไตรปิฎกแต่รวมไปถึงได้เขียนบันทึกการเดินทางไปกลับชมพูทวีปอีกด้วยจะบอกว่าท่านเป็นตำนาน Travel Blogger ของจีนก็ว่าได้ภายในวัดนี้ยังมีร้านของฝากโรงทานและมีคาเฟ่ด้วยหลังจากที่ใช้เวลาที่วัดกันจนถึงเที่ยงพวกเราก็กลับมาที่แถว IFS เพื่อหาของกินกันต่อคือใครมาแถวนี้แล้วไม่รู้จะกินที่ไหนผมแนะนำมาตรงนี้เลยป้ายเด่นมากอยู่ตรงข้ามตึกแพนด้านี่แหละข้างล่างมีหลายร้านให้เลือกเลยตามสบายพวกเราเลือกเป็นร้านบะหมี่อันนี้มาเสฉวนขอกินบะหมี่เสฉวนแบบพริกแซ่บๆสั่งบะหมี่คนละชามเลยอันนี้เป็นแบบเส้นปกติส่วนอีกชามเป็นแบบเส้นใหญ่ซึ่งเป็นบะหมี่คลุกทั้ง2ชามอันของผมนี่ก็สั่งแบบเผ็ดปกติเลยสั่งพร้อมกับเนื้อแกะย่างหม่าล่า2 ไม้ชามใหญ่เท่าหน้านี่คีบให้ดูเลยความเยอะส่วนเนื้อแกะย่างก็หอมมากอร่อยหลังจากกินกันเสร็จเรียบร้อยพวกเราก็นั่งตี้ไปดูแพนด้าจริงๆกันคือในเฉิงตูเนี่ยเราจะเจอของที่เกี่ยวกับหมีแพนด้าในทุกจุดของเมืองจริงๆจนทำให้อยากไปดูของจริงเลยซึ่งก็ไม่ได้ไกลด้วยนะจากในเมืองนั่งตี้ประมาณ20 นาทีค่าโดยสารอยู่ที่23 หยวนพวกเรามาที่ศูนย์อนุรักษ์หมีแพนด้าแห่งเฉิงตูค่าเข้า55 หยวนสำหรับใครไม่อยากเดินภายในก็มีบริการรถกอล์ฟรับส่งตามจุดต่างๆในศูนย์ด้วยราคาอยู่ที่30 หยวนต่อคนนั่งได้ตลอดทั้งวันเลยเขาจะแวะจอดจุดไฮไลท์ต่างๆซึ่งขอแนะนำเลยว่านั่งรถขึ้นไปบนสุดของโซนที่เราจะแวะก่อนแล้วเดินลงเดินเอาจะสบายกว่ามากแล้วอยากจะแวะหุบแพนด้าอันไหนก่อนก็เลือกได้เลยโดยพวกเราแวะที่หุบหมายเลข 2ในโซนทิศใต้กันก่อนแล้วคือแพนด้าอยู่ใกล้มากๆซึ่งแต่ละคนก็ ดูดินอนกินแบบอะไรจะสบายขนาดนี้วะนั่งกินนอนกินแบบไม่สนมนุษย์ลิงที่มาดูเลยซึ่งใกล้ๆกันนี้กับหุบหมายเลข 2ก็จะเป็นหุบของแพนด้าแดงแค่เข้าไปก็เดินมาหาแล้วน่ารักจริงใกล้นะแบบถ้าเอื้อมมือจริงก็ถึงอะแต่เราก็ไม่กลัวน้องอะนะที่นี่แบบคุ้มมากค่าเข้า250 บาทสุดยอดส่วนนี้คือง่วงจัดนอนไปบนต้นไม้เลยระหว่างทางเดินลงก็จะมีหุบแพนด้าให้เราดูเรื่อยๆเลยนะแล้วนี่พวกเราแค่มาเฉพาะโซนทางทิศใต้เท่านั้นนะแค่นี้ยังเดินเหนื่อยเลยอะซึ่งถ้าใครมีเวลาทั้งวันแล้วชอบแพนด้าผมแนะนำเลยว่ามาเหอะไม่เสียเที่ยวแน่นอนแถมอยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยเอาล่ะไปที่อื่นกันต่อยังมีอีกจุดที่เราอยากจะไปในวันนี้เนื่องจากช่วงที่เรามาตรงกับช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิพอดี
ไหนๆก็มาแล้วไปเที่ยวสวนดอกไม้กันต่อเลยดีกว่าซึ่งอยู่ใกล้กับศูนย์อนุรักษ์หมีแพนด้านี่แหละมาที่ม่านควาแมนเนอร์ค่าเข้าคนละ60หยวนก่อนมาก็หาข้อมูลมาบ้างนะเห็นว่ามีซากุระปลูกหลายต้นเลยแต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะสิเพราะที่นี่มันโคตรใหญ่และมีหลายโซนจัดๆเป็นส่วนที่เราจะได้เห็นคนทุกช่วงวัยมาเอนจอยชีวิตกันเลยมีรถไฟให้นั่งเล่นด้วยมุมถ่ายรูปก็เยอะคนมาคอสเพลย์แต่งชุดจีนโบราณกันหลายคนเลยภายในก็มีร้านกาแฟเล็กๆให้นั่งชิลด้วยพวกเราสั่งเป็นลาเต้หอมหมื่นลี้คือมาจีนทุกครั้งดื่มกาแฟกุ้ยหวาทุกครั้งจริงๆด้านหลังของร้านจะมีทางเดินขึ้นไปต่ออีกโซนแล้วนี่คืออะไรล่ะเนี่ย ฮวงซุย เฮ้ยท็อปปิด เมืองจีนอะไรหนาโคมแดงอยู่ข้างหลังอะพับบิดแบบใด ฮอบบิทแบบประตูสิงโตโคตรแรนดอมเลย คือไม่ได้คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไงคือแบบอะไรวะเนี่ยคือขึ้นมาแบบช็อกอะแล้วค่าเข้ามันแค่ประมาณ60หยวนแต่สิ่งที่ได้คือแบบคุณดูทุ่งดิอะไรเนี่ย ยังไม่หมดด้านหลังที่เป็นบ้านน้อยแนวฝรั่งยังมีโซนที่เดินไปสวนซากุระอีกสวนหนึ่งแล้วคนน้อยกว่าข้างล่างเยอะเลยแนะนำให้มาช่วงบ่ายๆนี่แหละแสงกำลังสวยถ่ายรูปเป็นเพลินอะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นอันนั้นกันไปดูว่าขาจะสั่นไหมก็กำลังจะ6 โมงเย็นนะฮะเราคอสเพลเยอร์ต่างๆก็กำลังออกมาถ่ายรูปแชะกันใหญ่บางคนตรงนี้มันตั้งป้อมกันเลยครับเยอะมากทางขึ้นที่จะไปสะพานกระจกนะฮะ อันนี้จะมีค่าเข้าสะพานด้วยนะคนละ40หยวนโดยเขาจะให้ถุงเท้าคนละคู่ไว้เดินบนสะพานกระจกตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนไม่กลัวความสูงนะแต่พอเดินแล้วมองลงไปเท่านั้นแหละโอ้คนตัวนิดเดียวน่ากลัวอยู่นะเนี่ยเสียวมากทริคก็คือนะฮะอย่ามองลงไปข้างล่างฮะอย่ามองลงไปข้างล่างเฮ้ยสวยเริ่มกลัวแล้ว พอเห็นคนแล้วกลัวแล้วตอนแรกก็แบบเหมือนกับมองเป็นจอทีวีตรงนี้สูงกลัวแล้วทำไมไม่มองอ่ะ อย่าดูสิ ทำไมคนถ่ายไม่มองอ่ะคนถ่ายไม่มองทางเลย โอ้นี่คือเป็นรูปเปียโนนะฮะเพิ่งเห็นต้องดูจากมุมบนเท่านั้นนี่สวยนะ จากด้านบนคือเห็นได้ทั้งสวนเลยแล้วที่นี่ก็มีรถรางให้เล่นด้วยถ้าใครชอบความมันก็มาลองได้มาถึงสุดทางก็จะมีลิฟต์ให้ลงนะครับซึ่งถ้าต้องเดินลงบันไดอีกนี่มีขาสั่นอีกรอบแน่นอนเวลาเปิดทำการที่นี่ในช่วงเดือนมีนาคมคือ9 โมงถึง 3 ทุ่มเพราะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิส่วนในเดือนอื่นๆจะเปิดถึง 6 โมงเย็นสามารถมานั่งปิกนิกในนี้ได้เลยเพราะร้านของกินในนี้ก็เยอะเหมือนกันในช่วงเย็นๆก็มีเปิดไฟประดับด้วย เอาล่ะต่อไปเราจะนั่งตี้
กลับเข้าไปในเมืองกัน โดยเราจะแวะที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในช่วงกลางคืนกันต่อนั่นคือสะพานอัญชุนเป็นสะพานที่มีประวัติยาวนานสร้างครั้งแรกประมาณปีคศ1276แต่ด้วยโครงสร้างสมัยก่อนที่สะพานนี้สร้างขึ้นจากไม้สะพานนี้เลยถูกน้ำหลากทำลายไปหลายครั้งแต่ก็ยังถูกสร้างใหม่เรื่อยมาจนในเวอร์ชั่นปัจจุบันที่เห็นนี้สร้างขึ้นในปี 2002 โดยคงเอกลักษณ์แบบจีนดั้งเดิมไว้ครบและมีร้านอาหารหรูอยู่กลางสะพานด้วยเป็นสะพานโบราณที่ทอดข้ามแม่น้ำจินเจียงใจกลางเมืองเฉิงตูแล้วที่นี่เคยเป็นเส้นทางผ่านของพ่อค้าชาวต่างชาติในสมัยโบราณรวมถึงนักเดินทางชื่อดังอย่างมาโคโปโลที่เคยบันทึกการเดินทางมาที่เฉิงตูผ่านสะพานนี้ด้วยโดยในย่านนี้ยังเป็นแหล่งพบปะของผู้คนที่มีร้านกินดื่มอยู่สองข้างถนนมีสตรีทฟู้ดหลายร้านให้ได้ลองกันและยังเป็นจุดที่คนมาเดินเล่นเต้นแอโรบิกก็มีวิถีชีวิตผู้คนที่ย่านนี้คือหลากหลายมากส่วนอันนี้คือห้องน้ำนะฮะเข้าตีมอยู่นะเนี่ยเอาล่ะหลังจากดื่มสักนิดสักหน่อยเราก็กลับมาที่ถนนชุนซีลู่บรรยากาศตอนกลางวันกับกลางคืนคือต่างกันจริงๆคนเยอะมากใครจะเดินเล่นขายของกินเที่ยวนัดเพื่อนถ่ายรูปคือมีทุกรูปแบบและแน่นอนว่าสิ่งที่เราพลาดไม่ได้ถ้ามาที่จีนโดยเราจะแวะที่ร้านนี้เลยชื่อร้านคือชวนเข้ามากๆเตียวฉานสำหรับคนที่คุ้นเคยกับสามก๊กก็น่าจะรู้จักชื่อนี้กันดีซึ่งชื่อร้านอ่านแบบสำนวนบ้านเรานั่นก็คือร้านเตียวเซียนนั่นเองไม่เป็นมันละนักเต้นกูขายอาหารดีกว่าอันนี้คือชิ้นละ15หยวนนะไส้ในเป็นหมู3ชั้นย่างหม่าล่าหอมๆเลยแล้วที่ร้านก็ค่อยๆทำทีละชิ้นด้วยนะคือตั้งใจทำมากๆอันนี้แนะนำเลยอยู่ตรงข้ามตึกแพนด้าคืออร่อยจัดจนยึดไปกินคนเดียว2ชิ้นนะเอาเด็ดบรรยากาศชุนซีลู่กลางคืนคือคึกคักมากๆร้านกินก็มีเยอะสตรีทฟู้ดก็คือเพียบก่อนกลับโรงแรมเราก็แวะอีกที่อันนี้เล็งมาตั้งแต่ช่วงเช้าละนั่นคือมินิโซแลนด์คือที่นี่ยิ่งใหญ่มากซึ่งในช่วงที่เรามาทางมินิโซยังคอลแลบกับแฮร์รี่อยู่นะแล้วคือมีเยอะกว่าตอนที่ไปกวางโจวปีที่แล้วอีกส่วนของอื่นคือลายตาเลยคืออยู่นานกว่านี้คือมีเสียตังค์เยอะแน่ๆวันนี้คือไปหลายที่จริงๆนอกจากได้เห็นทั้งแพนด้ากับได้เที่ยวสวนดอกไม้ก็ยังได้เห็นร่องรอยของนักเดินทางที่มีชื่อเสียงของโลกอีกด้วยเดี๋ยววันที่กลับมาเฉิงตูอีกรอบพวกเราจะย้อนไปในช่วง 1,700 ปีที่แล้วกับเรื่องราวของหนึ่งในผู้ปกครองเฉิงตูที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์จีนแต่ตอนต่อไปพวกเราจะเปลี่ยนฟิลจากวิวเมืองออกไปหาวิวธรรมชาติจากเฉิงตูมุ่งสู่จิวจ้ายโกลำธาร9หมู่บ้านอุทยานแห่งชาติระดับ 5A ในบรรยากาศปลายฤดูหนาวต้นฤดูใบไม้ผลิซึ่งภายใน1วันพวกเราจะเจอกี่ฤดูกันบ้างก็ฝากติดตามใน EP 2 ด้วยนะครับคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายทุกคน